การเดินทางของพระพุทธเจ้าสิ้นสุดลงแล้วสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์พระพุทธเจ้าแล้วนะทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่คิดจะทำร้ายพระพุทธองค์ก่อนปรินิพพานจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดีก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมหลังจากที่พระเทวทัตมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์เขาจึงเริ่มแผนการปลงพระชนพระพุทธเจ้าพระเทวทัตเนี่ยนะครับได้จ้างนายธนูฝีมือดีให้ไปฆ่าพระพุทธเจ้าแต่พอเมื่อถึงเวลาแล้วนายธนูกลับเลื่อมใสพระพุทธเจ้าจนขอออกบวชแทนพระเทวทัตจึงไม่มีทางเลือกตัดสินใจที่จะลงมือด้วยตัวเองเขาจัดการกลิ้งหินขนาดใหญ่ลงมาจากเขาคิชกูฏจนสะเก็ดหินเนี่ยกระเด็นไปโดนพระบาทของพระพุทธเจ้าจนห่อเลือดก่อนจะพยายามไปหม่อมเหล้าช้างจนช้างคลั่งหวังว่าจะให้เจ้าช้างเนี่ยวิ่งเอางาไปแทงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธองค์เนี่ยก็สามารถปราบช้างคลั่งลงได้ด้วยเมตตาธรรมพระเทวทัตจึงไปคิดหาอุบายใหม่เพื่อให้คณะสงฆ์แตกแยกนั่นก็คือการเสนอศีล5ข้อที่เข้มงวดเกินไปเช่นให้พระสงฆ์เนี่ยอยู่ป่าตลอดชีวิตห้ามฉันเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตเพื่อที่จะให้ดูเหมือนว่าตนเองเนี่ยเคร่งกว่าพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าไม่รับเอาศีลข้อนี้มาเป็นข้อบังคับตายตัวพระเทวทัตจึงเริ่มแผนการต่อไปเขาเริ่มไปชวนพระบวชใหม่ส่วนหนึ่งให้แยกตัวออกไปตั้งกลุ่มใหม่ของตัวเองซึ่งถือเป็นกรรมที่หนักที่สุดนั่นก็คือสังฆเพศคือการแตกแยกหมู่สงฆ์ให้ขาดความสามัคคีกันแต่ไม่นานครับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็ได้ไปเทศนาให้พระใหม่ที่หลงผิดกลับใจหันกลับมาหาพระพุทธเจ้าได้คืนทั้งหมดและเพียงไม่นานครับพระเทวทัตก็ล้มป่วยหนักและถูกโรคเบียดเบียนนานถึง9 เดือนจนท่านเนี่ยเริ่มสำนึกผิดในตอนใกล้ตายรีบขอให้บริวารพาขึ้นแคร่แล้วแบกไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะขอขมาท่านเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทว่าเมื่อเดินทางมาถึงที่ริมสระโบกขรณีหน้าวัดเชตวันพระเทวทัตก็ได้ลงจากแคร่เพื่อที่จะไปล้างหน้าสักหน่อยแต่พอเท้าของพระเทวทัตแตะถึงพื้นดินแผ่นดินใต้เท้าของพระเทวทัตก็แยกออกและสูบเอาร่างของพระเทวทัตลงไปสู่ขุมนรกอย่างรวดเร็วซึ่งในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจมหายไปทั้งหมดเนี่ยนะครับพระเทวทัตยังได้มีโอกาสถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาและขอขมาต่อพระพุทธเจ้าได้สำเร็จจนการเวลาล่วงเลยผ่านเข้าสู่พรรษาที่45ของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เนี่ยนะครับได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านเวรุวคามแขวงเมืองเวสาลีระหว่างนั้นพระพุทธเจ้าก็เกิดประชวรอย่างรุนแรงจนเกือบจะปรินิพพานแต่พระองค์เนี่ยก็คิดว่าตนไม่ควรที่จะปรินิพพานโดยที่ยังไม่ได้บอกลาเหล่าสาวกหรือทำความเข้าใจกับพุทธบริษัทก่อนพระองค์จึงใช้ความเพียรข่มความเจ็บปวดนั้นเอาไว้จนกระทั่งหายจากอาการประชวรแล้วจึงเสด็จไปที่ปาวรเจดีย์เมืองเวสาลีแขวนวัดชีพร้อมด้วยพระอานนท์ซึ่งครั้งนั้นพระพุทธองค์ได้แสดงนิมิตเพื่อบอกใบ้พระอานนท์ให้อาราธนาให้พระองค์อยู่ต่อถึง16 ครั้งว่าอานนท์เมืองเวสาลีนี้น่ารื่นรมผู้ใดเจริญอิทธิบาท4มาดีแล้วหากปรารถนาจะอยู่ต่อจนสิ้นกาลก็ย่อมทำได้แต่แม้ว่าพระพุทธองค์จะบอกใบ้ขนาดนี้แล้วก็ตามนะครับแต่พระอานนท์กลับถูกมารดลใจไม่ให้นึกถึงเรื่องนี้เลยและก็ไม่ได้อาราธนาให้พระพุทธองค์อยู่ต่อเมื่อพระอานนท์หลีกไปนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ไม่ไกลนักพญามารก็ถือโอกาสมาเข้าเฝ้าและกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จปรินิพพานโดยอ้างว่าบัดนี้พุทธบริษัท4มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากพอที่จะรักษาพุทธศาสนาได้แล้วทุกอย่างเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าเคยตั้งปณิธานไว้แล้วพระพุทธเจ้าจึงตอบพญามารว่าอีก3 เดือนข้างหน้าตถาคตจะปรินิพพานซึ่งการตัดสินใจนี้นะครับเรียกว่าการปลงพระชนมายุสังขารเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน3วันมาฆบูชา ถ้า
ทันทีที่พระองค์ปรงพระชนมายุสังขารแผ่นดินก็สั่นไหวอย่างรุนแรงพร้อมๆกับมีเสียงกลองทิพย์บรรลือลั่นไปทั่วชั้นฟ้าพระอานนท์ที่เห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดเนี่ยก็รีบเข้าไปถามถึงสาเหตุพระพุทธเจ้าจึงตอบว่านี่คือการที่พระตถาคตปรงอายุสังขารเมื่อพระอานนท์รู้ว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้าก็เกิดความเสียใจอย่างสุดซึ้งร้องไห้และขอให้พระพุทธองค์อยู่ต่อถึง3 ครั้งแต่พระพุทธเจ้าก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะหมดโอกาสนั้นแล้วจากนั้นครับพระพุทธเจ้าก็เสด็จออกจากเมืองเวสาลีมุ่งหน้าสู่เมืองกุสินาราเมื่อถึงประตูเมืองเวสาลีพระองค์ก็ได้หยุดเหลียวหลังกลับไปมองเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกริยาที่เรียกว่านาคาวโลกเป็นการมองอย่างพญาช้างคือหันไปทั้งตัวจากนั้นพระพุทธเจ้าพระอานนท์พร้อมด้วยบริวารก็เดินทางออกจากเมืองไปจนถึงเมืองปาวาแคว้นมันละก่อนจะแวะพักที่สวนมะม่วงของนายจุนทะบุตรของช่างทองนายจุนทะเองเนี่ยก็ได้จัดเตรียมภัตตาหารอย่างดีมาถวายเป็นอาหารที่มีชื่อว่าสูกรมัทวะพระกายอาหารมื้อสุดท้ายของพระองค์ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยนะครับได้ขอเสวยอาหารนั้นเพียงผู้เดียวและสั่งให้นายจุนทะนำส่วนที่เหลือไปฝังดินเสียเนื่องจากพระพุทธองค์เนี่ยทราบดีว่าไม่มีใครที่จะสามารถย่อยอาหารนี้ได้หลังการเสวยพระพุทธเจ้าเกิดอาการประชวรมีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงถึงขั้นที่จะปรินิพพานเลยนะครับแต่พระองค์ก็ได้ใช้ความอดทนระงับเอาไว้นายจุนทะเนี่ยก็รู้สึกกังวลใจและรู้สึกผิดมากพระพุทธเจ้าจึงประทานโอวาทแก่นายจุนทะผ่านพระอานนท์มาว่าอย่าให้นายจุนทะเสียใจทานของเขามีอานิสงส์สูงสุดเท่ากับมื้ออาหารที่เสวยตอนตรัสรู้จากนั้นนะครับพระพุทธองค์จึงเสด็จต่อไปยังเมืองกุสินาราระหว่างทางไปกุสินารานี้เองพระพุทธเจ้าอ่อนเพลียอย่างมากจนต้องแวะพักแล้วขอให้พระอานนท์เนี่ยไปตักน้ำมาให้พระอานนท์ก็เดินไปยังริมแม่น้ำเพื่อที่จะตักน้ำปรากฏว่าไม่สามารถที่จะตักน้ำได้เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีเกวียน500 เล่มลากผ่านไปน้ำมันจึงขุ่นมากแต่ด้วยพุทธานุภาพเมื่อพระอานนท์ไปถึงริมฝั่งน้ำก็กลับมาใสสะอาดทันทีเมื่อพระพุทธองค์พักจนหายเหนื่อยแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จต่อไปจนถึงแม่น้ำหิรัญยวดีและมาถึงป่าไม้สาละของมัลลกษัตริย์ในยามค่ำคืนจากนั้นจึงรับสั่งให้พระอานนท์ปูลาดที่นอนระหว่างต้นสาละคู่หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วพระพุทธเจ้าก็นอนในท่าสีหสายญาติหรือท่านอนตะแคงขวาและไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยบัดนั้นล่ะครับต้นสาละก็ออกดอกสะพรั่งนอกฤดูกาลเพื่อบูชาพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับบอกกับพระอานนท์ว่าการบูชาด้วยดอกไม้หรือของหอมเหล่านี้แม้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ยังไม่ใช่การบูชาตถาคตอย่างสูงสุดผู้ที่บูชาพระองค์อย่างดีเยี่ยมนั้นคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบและดำเนินตามหลักคำสอนอย่างเคร่งครัดเมื่อพระอานนท์เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแน่นอนแล้วเขาก็เกิดความโศกเศร้าอย่างมากถึงกับต้องไปยืนร้องไห้เพียงลำพังเพราะเสียดายที่ตนเองยังบรรลุเพียงแค่โสดาบันเท่านั้นยังไม่บรรลุพระอรหันต์เลยต่อแต่นี้จะไม่มีพระศาสดาคอยสั่งสอนอีกต่อไปพระพุทธเจ้าที่รับรู้เนี่ยนะครับก็เรียกพระอานนท์มาเฝ้าและก็ปลอบใจว่าอานนท์อย่าเศร้าโศกเลยเราบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าสิ่งที่รักที่พอใจทั้งหลายต้องมีการพัดพรากเป็นธรรมดาพร้อมกับพยากรณ์อีกนะครับว่าหากพระอานนท์ตั้งใจเพียรพยายามก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในไม่ช้าในค่ำคืนอันโศกเศร้านี้เองล่ะครับพวกมัลลกษัตริย์จากเมืองกุสินาราก็ได้พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยสุภัททปริภาชกที่รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานก็ได้มาขอเข้าเฝ้าเพื่อถามปัญหาธรรมแต่พระอานนท์ก็พยายามห้ามเอาไว้เพราะเกรงว่าจะรบกวนพระพุทธเจ้าที่กำลังประชวรหนักแต่พระพุทธเจ้าก็ยินดีและอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้พ
ระองค์จึงสั่งสอนหลักธรรมแก่สุภัททะเรื่องอริยมรรคมีองค์8แนวทางปฏิบัติสายกลางเพื่อดับทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่จนสุภัททะบรรลุเป็นพระอรหันต์และขอบวชสุภัททะจึงเป็นปัจฉิมสาวกองค์สุดท้ายที่บวชต่อหน้าพระพุทธเจ้าในคืนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่พระอานนท์ที่อยู่ข้างพระพุทธองค์แต่ยังมีภิกษุอีกจำนวนมากที่ติดตามพระองค์มาจนถึงสารวโนทยานเมืองกุสินาราซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับทรงรู้ดีว่าหลังจากคืนนี้ไปแล้วจะไม่มีใครได้ถามปัญหาต่อหน้าพระศาสดาอีกดังนั้นก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันพระพุทธองค์จึงเปิดโอกาสครั้งสุดท้ายตรัสถามภิกษุทั้งหลายถึง3ครั้งว่าหากผู้ใดมีข้อสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือหนทางปฏิบัติก็ให้ถามเสียในเวลานี้แต่ทั่วทั้งสารวโนทยานกลับเงียบสนิทไม่มีภิกษุรูปใดทูลถามพระองค์เลยไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่กล้าถามนะครับแต่เป็นเพราะธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้ตลอด45พรรษานั้นมันได้ชัดเจนพอแล้วพระพุทธเจ้าจึงประทานโอวาทสุดท้ายแก่เหล่าสาวกว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงทำประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่นให้สมบูรณ์พร้อมโดยไม่ประมาทเถิดสิ้นโอวาทคำสุดท้ายพระพุทธองค์ก็ไม่พูดสิ่งใดอีกเลยตลอดกาลพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเข้าสู่สมาธิตามลำดับและถอยกลับไปจนถึงปฐมฌานก่อนจะเสด็จดับขันปรินิพพานในคืนวันเพ็ญเดือน6วินาทีนั้นนะครับได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และกลองทิพย์บรรลือลั่นถือเป็นการประกาศการล่วงลับของพระศาสดาเอกของโลกซึ่งมันก็ทำให้บรรดาภิกษุที่ยังไม่บรรลุธรรมสูงต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญทอดตัวลงเกลือกลิ้งกับพื้นด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งส่วนภิกษุที่เป็นพระอรหันต์แล้วต่างก็พิจารณาด้วยธรรมว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาหลังจากการปรินิพพานแล้ว7วันเหล่ามัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราก็ได้จัดทำพิธีบูชาพระพุทธสรีระอย่างยิ่งใหญ่ณมงกุฎพันธนะเจดีย์จนเมื่อถึงเวลาถวายพระเพลิงมัลลกษัตริย์ระดับหัวหน้า4ท่านก็พยายามที่จะไปจุดไฟที่เชิงตะกอนแต่ไฟเนี่ยไม่ติดนะครับตอนนั้นเองพระอนุรุทธเถระซึ่งมีญาณอย่างรู้ก็ได้ชี้แจงว่าเหล่าเทวดามีความประสงค์จะให้รอพระมหากัสสปะพร้อมภิกษุ500รูปมากราบลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจนกระทั่งเมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงและกราบลงที่เบื้องพระบาทไฟธาตุก็ลุกโชนขึ้นเองโดยไม่มีใครจุดเมื่อกองไฟดับลงพระสรีระของพระพุทธเจ้าก็มาลายหายไปเหลือเพียงแค่ส่วนที่แข็งหรือพระบรมสารีริกธาตุและผ้าคู่หนึ่งที่หุ้มพระศพไว้เท่านั้นไม่นานครับข่าวการปรินิพพานก็แพร่กระจายไปทั่วชมพูทวีปกษัตริย์จาก7แคว้นได้ยกกองทัพมายังเมืองกุสินาราเพื่อขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจนเกือบจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นเลยนะครับแต่โทนะพราหมณ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายได้มาห้ามทัพเอาไว้ก่อนจะกล่าวเตือนสติว่าพระพุทธเจ้าสั่งสอนเรื่องความอดทนและการไม่เบียดเบียนกันการจะมาทำสงครามแย่งชิงพระบรมศพของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งกษัตริย์ทุกเมืองจึงยอมรับและให้โทนะพราหมณ์เป็นผู้แบ่งพระธาตุออกเป็น8ส่วนเท่าๆกันโดยใช้ธนานทองเป็นเครื่องตวงแต่ระหว่างนี้นะครับโทนะพราหมณ์ได้แอบซ่อนพระเขี้ยวแก้วเอาไว้ที่มวยผมแต่พอเมื่อพระอินทร์ได้รับรู้พระอินทร์จึงเสด็จลงมาอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปประดิษฐานไว้ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์สุดท้ายโทนะพราหมณ์จึงได้เพียงแค่ธนานทองไปสร้างเจดีย์เพื่อบูชาแทนหลังจากเหตุการณ์นี้วันเวลาก็ผ่านเลยไปประมาณ3เดือนหลังพุทธปรินิพพานพระมหากัสสปะก็ได้ริเริ่มการสังคายนาครั้งแรกโดยสาเหตุสำคัญเนี่ยนะครับมาจากพระรูปหนึ่งที่ชื่อสุภัททะซึ่งไม่ใช่สาวกองค์สุดท้ายของพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระที่บวชเมื่อแก่แล้วได้กล่าวถ้อยคำจาบจ้วงหลังรู้ข่าวการปรินิพพานว่าพวกเราเนี่ยพ้นจากพระมหาสมณะนั้นแล้วต่อไปนี้อยากจะทำอะไรก็ทำได้
ไม่มีใครคอยห้ามอีกแล้วคำพูดนี้ล่ะครับทำให้พระมหากัสสปะเห็นอันตรายว่าหากไม่มีการรวบรวมและตรวจทานคำสอนพระธรรมวินัยอาจถูกบิดเบือนและเสื่อมลงในอนาคตพระมหากัสสปะจึงนำพระอรหันต์500 รูปทำสังคายนาครั้งแรกณถ้ำสัตบัญญคูหาข้างเขาเวภารบันพศกรุงราชคฤห์โดยมีพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นผู้อุปถัมภ์ในการประชุมเนี่ยพระอุบาลีจะเป็นผู้ตอบเรื่องพระวินัยส่วนพระอานนท์จะเป็นผู้ตอบเรื่องพระธรรมและพระสูตรแต่พระอานนท์เนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับเพราะในเวลานั้นท่านยังไม่บรรลุพระอรหันต์เลยกระทั่งในคืนก่อนวันประชุมพระอานนท์ได้บำเพ็ญเพียรอย่างหนักจนบรรลุอรหันต์ในอิริยาบถกึ่งนั่งกึ่งนอนคือเท้าเนี่ยพ้นจากพื้นแต่ศีรษะยังไม่ถึงหมอนซึ่งเป็นการบรรลุธรรมที่อัศจรรย์ที่สุดและแล้วการสังคายนาก็เริ่มขึ้นโดยมีการใช้เวลาทั้งหมด7 เดือนจึงเสร็จสิ้นผลที่ได้ก็คือการจัดระเบียบคำสอนให้เป็นหมวดหมู่ทำให้พระพุทธศาสนามีแบบแผนที่แน่นอนสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับแม้พระพุทธองค์จะจากไปแล้วแต่คำสอนของพระองค์ก็ยังคงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับเราในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบซีรีส์พระพุทธเจ้าหรืออยากจะให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนทีมงานนั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ผ่านทางลิงก์สินค้าที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้หรือเพื่อนๆจะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องส่งซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย